ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน6 ลิตรเป็นแกลลอนพลาสติกซึ่งเป็นแกลลอนน้ำดื่มนะครับจะไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทำเป็นของใช้ในครัวเรือนครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6 ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม